สีสันสดใสพลิ้วตัวอ่อนไหวอยู่เบื้องหน้านี่คือดอกไม้ทะเลค่ะทุกคนมันเป็นสัตว์ที่มีลำตัวอ่อนนุ่มมีหนวดเรียงรายอยู่รอบปากด้านล่างของมันเป็นฐานยึดเกาะอยู่กับก้อนหินก้อนปะการังหรือฝังตัวลงในพื้นทะเลบริเวณดินเลนหรือดินทรายหากว่าเราไปเผลอถูกกับหนวดของดอกไม้ทะเลมันจะมีพิษจะทำให้เกิดผื่นแดงถ้าอาการรุนแรงมากจะทำให้บวมแดงมึนงงคลื่นไส้และอาเจียน